เรียกว่าช็อกทั้งลำเมื่อผู้โดยสารชาวเยอรมันบนเที่ยวบิน LH773 สายการบินลุฟต์ฮันซ่าของเยอรมนีจากกรุงเทพมุ่งหน้านครมิวนิกไอเลือดทะลักออกจากปากและจมูกก่อนหมดสติและเสียชีวิตกลางอากาศกัปตันตัดสินใจนำเครื่องบินวกกลับกรุงเทพดามาดิกเผยภาวะแมสซีฟเฮอร์มอฟไทซีดไอเป็นเลือดจำนวนมากอย่านิ่งนอนใจสัญญาณของโรคร้ายที่ต้องตรวจหาก่อนจะสายเกินไปเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันบนเที่ยวบิน LH773 สายการบินลุฟต์ฮันซ่าของเยอรมนีจากกรุงเทพมุ่งหน้านครมิวนิกเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เมื่อผู้โดยสารชาวเยอรมันวัย 63 ปีจู่ๆไอเลือดทะลักออกจากปากและจมูกก่อนหมดสติและเสียชีวิตกลางอากาศนักบินตัดสินใจนำเครื่องโดยสาร Airbus A380 วกกลับสนามบินในกรุงเทพโดยมีรายงานว่าผู้โดยสารซึ่งไม่ได้รับการเปิดเผยชื่อมีอาการป่วยอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่ก่อนเครื่องเทคออฟและการสุดหนักกระทันหันบนเครื่องบินคำบอกเล่าเหตุการณ์บนเครื่องจากสองสามีภรรยาที่นั่งอยู่แถวหลังถัดจากผู้ตายบอกกับสื่อสวิตเซอร์แลนด์ว่าชายคนดังกล่าวเสียเลือดหลายลิตรเลือดกระเด็นเลอะที่นั่งและผนังห้องผู้โดยสารเต็มไปหมดเป็นเหตุการณ์ที่สยดสยองมากทุกคนพากันกรีดร้องเมื่อลูกเรือรุดมาถึงก็พยายามช่วยทำ CPR ราวครึ่งชั่วโมงแต่ชัดเจนว่าเขาเสียชีวิตแล้วจากนั้นร่างถูกเคลื่อนย้ายไปบริเวณห้องครัวกัปตันประกาศว่ามีผู้เสียชีวิตบนเครื่องบินต้องวกกลับกรุงเทพเพจดังดราม่าแอดดิกโพสต์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวระบุว่าน่ากลัวมากแมสซีฟเฮอร์มอฟไทซีดไอเป็นเลือดจำนวนมากจนเสียชีวิตสาเหตุส่วนมากมักเกิดจากความผิดปกติในปอดเช่นอาจจะติดเชื้อหรือมะเร็งแล้วตัวโรคลามไปจนถึงจุดที่เป็นเส้นเลือดทำให้เลือดไหลออกมาในปอดในปริมาณมากเฮอร์มอฟไทซีดเป็นภาวะหนึ่งที่พบได้ทั้งในเวชปฏิบัติทั่วไปและเวชปฏิบัติฉุกเฉินความรุนแรงของภาวะนี้มากน้อยต่างกันแต่ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักมีเลือดออกไม่มากแต่ในรายที่มีเลือดออกมากจะมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 75-80% ดังนั้นจึงจำเป็นที่แพทย์ควรจะรู้ถึงแนวทางการวินิจฉัยและให้การดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีซึ่งภาวะแมสซีฟเฮอร์มอฟไทซีดมีผู้ที่ให้คำจำกัดความโดยใช้ปริมาณเลือดที่ออกต่างๆกันแต่ที่นิยมใช้คือมีปริมาณเลือดที่ออกมากกว่า200มิลลิลิตรหรือ1แก้วน้ำต่อการไอ1ครั้งหรือเลือดออกมากกว่า600มิลลิลิตรหรือ2แก้วครึ่งต่อวันภาวะนี้มีอัตราเสียชีวิตสูงจำเป็นที่ต้องได้รับการวินิจฉัยและรักษาทันท่วงทีไอเป็นเลือดเกิดจากการที่ปอดหรือระบบทางเดินหายใจทำงานผิดปกติเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุความรุนแรงของโรคแตกต่างกันไปขึ้นกับลักษณะของเลือดปริมาณเลือดและสีของเลือดเช่นมีสีแดงสดหรือสีชมพูบางรายอาจมีเสมหะปนออกมาด้วยบางทีการไอเป็นเลือดอาจไม่ใช่สัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงเสมอไปเพราะหากรู้ตัวเร็วป้องกันไวโอกาสหายขาดก็มีมากขึ้นโดยหากไอเป็นเลือดแบบนี้ควรไปพบแพทย์ 1. ปริมาณเลือดที่ออกมีมากกว่า 1-2 แก้ว 2. ไอแล้วมีฟองหรือเสมหะปนออกมา 3. ไอออกมาแล้วเป็นริ่มเลือด 4. เลือดที่ไอออกมามีสีคล้ำหรือมีเศษอาหารปน 5. ไอเรื้อรังมากกว่า2สัปดาห์ขึ้นไปเพราะไอเป็นเลือดอาจเสี่ยงเป็นโรคดังนี้ 1. โรคหลอดลมอักเสบชนิดเรื้อรังเกิดจากการไอเรื้อรังมากกว่า3เดือนหรือติดต่อกันอย่างน้อย2ปีโดยสาเหตุมาจากภาวะปอดอุดกั้นเรื้อรังจากการสูบบุหรี่เป็นระยะเวลานาน 2. ปัญหาหัวใจและหลอดเลือดภาวะหัวใจล้มเหลวอย่างรุนแรงเป็นสาเหตุทำให้มีน้ำในช่องปอดจะมีอาการหายใจลำบากมีเสมหะเป็นฟองปนเลือดออกมาเมื่อไอ 3. เลือดออกในปอดมีการตกเลือดอย่างเฉียบพลันจากปอดทางเดินหายใจส่วนบนหลอดลมหรือถุงลม 4. หลอดลมโป่งพองภาวะที่หลอดลมขยายตัวอย่างผิดปกติและมีการผลิตเมือกมากในทางเดินหายใจผู้ป่วยจะไอเป็นเสมหะค่อนข้างมากหากทางเดินหายใจอักเสบไอเป็นเลือด 5. โรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลันอาการไอปนเลือดมีเสมหะโดยเลือดจะออกมาปนกับเสมหะแต่ไม่ได้รวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน 6. ฝีในปอดเกิดจากการอักเสบภายในเนื้อปอดโดยสาเหตุเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อรา
โดยหากมีฝีในปอดก็จะมีอาการไอปนเลือดได้ 7. โรคริ่มเลือดอุดตันในปอดภาวะที่มีการอุดกั้นของหลอดเลือดแดงในปอดส่งผลให้หายใจลำบากและมีอาการเจ็บหน้าอกในบางรายอาจไอเป็นเลือด 8. มะเร็งปอดภาวะริ่มเลือดอุดกั้นในช่องปอดซึ่งเป็นภาวะที่ริ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดในปอดอาจทำให้ไอเป็นเลือด 9. วัณโรคมีอาการไอเรื้อรังนานกว่า 3 สัปดาห์มีเสมหะเป็นเลือดไข้สูงและ 10. ปอดบวมการติดเชื้อที่ส่งผลต่อปอดและอาจทำให้ไอเป็นเลือดได้เนื่องจากเนื้อเยื่อปอดเสียหายสรุปแล้วการไอเป็นเลือดเป็นอาการที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยและมีอีกอาการหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเพราะอาจจะเป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงอื่นๆดังนั้นหากคุณหรือคนใกล้ตัวมีอาการเช่นนี้ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดเพื่อวินิจฉัยหาที่มาของอาการและป้องกันไม่ให้โรคร้ายหรืออาการไอเป็นเลือดร้ายแรงมากขึ้นจนเสียชีวิต